35 ปีโศกนาฏกรรมเพชรบุรีตัดใหม่ตอนนั้นเกิดอะไรคนไทยเรียนรู้อะไรบ้างสวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์วิวค่ะหลายคนที่ยังอายุน้อยอยู่เนี่ยนะคะอาจจะงงนิดนึงค่ะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าเวลาขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยนะถ้าเห็นรถแก๊สอยู่ข้างหน้าให้เบี่ยงไปหาเลนใหม่เลยอย่าไปขับตามหลังรถแก๊สทุกคนก็จะงงว่าทำไมล่ะทำไมมันขนาดนั้นในเมื่อรถอื่นๆเราก็ตามได้ปกติมันก็ควรจะมีความปลอดภัยเหมือนกับการใช้รถใช้ถนนปกติหรือเปล่ารถแก๊สมันจะอะไรขนาดนั้นทำไมต้องพูดขนาดนั้นนะคะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่มากๆเมื่อ35 ปีที่แล้วค่ะและมันเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ฝังอยู่ในใจคนไทยหลายๆคนถึงขั้นที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเอามาเตือนแบบนี้นี่แหละคำถามคือสรุปแล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงและคนไทยเรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ถ้าพร้อมจะย้อนเวลาไปฟังเรื่องราวนี้กันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเหตุการณ์ที่วิวกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ตัววิวเองก็เกิดไม่ทันนะแต่มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากในกรุงเทพมหานครค่ะเรื่องราวของวันนั้นนะคะคือมีรถที่บรรทุกแก๊สปิโตรเลียมเหลวขับลงมาจากทางด่วนบริเวณแยกเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะแล้วบังเอิญว่าเขาเสียหลักนะคะไปชนกับอาคารที่อยู่ติดกับถนนค่ะแก๊สก็เลยรั่วค่ะแล้วก็ระเบิดลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วซึ่งเหตุการณ์แก๊สระเบิดแบบนี้ครั้งใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเกิดในประเทศไทยมาก่อนค่ะมันก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจผู้คนกลายเป็นเรื่องที่ฝังใจใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงคนที่ได้เห็นข่าวได้อ่านข่าวนะคะนี่คือเหตุการณ์คร่าวๆที่หลายๆคนจำได้ค่ะแต่สำหรับใครที่เวลาผ่านมานานแล้วจำไม่ได้หรืออาจจะเกิดไม่ทันเรามาค่อยๆไล่เรียงเหตุการณ์กันดีกว่าว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างแบบเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะได้รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนทำไมมันถึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ขนาดนั้นนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่24 กันยายนปี 2533นะคะประมาณ 4 ทุ่มค่ะบริเวณถนนเพชรบุรีตัดใหม่ฝั่งแยกทางด่วนนะคะรถบรรทุกแก๊สตอนนั้นนะคะเป็นรถบรรทุกแก๊สแบบ2ถังคู่ในรถเนี่ยบรรจุก๊าซปิโตรเลียมเหลวเนี่ยเต็มถังเลยนะคะขนาดความจุประมาณ 3,700 ลิตรรถคันนี้ก็คือมาจากแถวบางนาตราดแล้วก็มุ่งหน้าสู่ปั๊มบริเวณคลองตันเพื่อที่ว่าจะได้เอาก๊าซไปเติมให้ปั๊มซึ่งถ้าเราดูจากแผนที่เราก็จะเห็นว่าเส้นทางก็คือขับลงจากทางด่วนปุ๊บก็จะต้องเลี้ยวเพื่อเข้าสู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ทีนี้ในขณะที่รถขับลงมาจากทางด่วนแล้วก็กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยบังเอิญจังหวะตอนนั้นกำลังจะเป็นไฟแดงพอดีแล้วคนขับรถก็ไม่ได้อยากติดไฟแดงเขาก็เลยเร่งความเร็วนะปรากฏว่าจังหวะที่กำลังจะเลี้ยวรถอีกฝั่งนึงก็เป็นไฟเขียวไงรถมันก็วิ่งมาเขาก็เลยต้องหักหลบนะคะรถนี่ก็เสียหลักแล้วก็เบี่ยงไปชนกับอาคารแถวนั้นซึ่งเป็นหอพักค่ะแล้วจากแรงกระแทกในครั้งนั้นนะคะก็เลยทำให้ตัวถัง1ถังเนี่ยหลุดออกมาซึ่งพอถังมันหลุดออกมาในนั้นบรรจุก๊าซเหลวเต็มไปหมดคือพอมันรั่วไหลออกมาปุ๊บมันกลับเป็นก๊าซแล้วมันก็รั่วไหลไปทั่วบริเวณค่ะแน่นอนว่าแก๊สเนี่ยนะคะเป็นวัตถุไวไฟและเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีแค่ประกายไฟนิดเดียวเนี่ยมันสามารถลุกไหม้ได้เลยนะคะและด้วยปริมาณก๊าซที่เข้มข้นมากๆตอนนั้นที่ฟุ้งกระจายมาเยอะแยะตอนนั้นเนี่ยแค่ไม่กี่พริบตาค่ะไฟก็ลุกไหม้ไปทั่วถนนเพชรบุรีเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่แค่บนถนนแต่ลามไปที่บ้านเรือนของผู้คนรวมถึงไปโดนพวกคนทั้งหลายที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ตอนนั้นนะคะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รวมถึงบ้านเรือนที่อยู่ในรัศมีของแก๊สรั่วตอนนั้นเนี่ยนะคะกลายเป็นทะเลเพลิงคนตอนนั้นคือหนีตายกันแบบสยดสยองสุดๆความรุนแรงของไฟเนี่ยทำให้คนบางส่วนเสียชีวิตทันทีค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่พักผ่อนอยู่ในหอพักคนที่เปิดร้านอยู่แถวนั้นรวมถึงตัวคนขับรถบรรทุกเองนะคะคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้หนีเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบทันทีเลยส่วนหลายๆคนที่อยู่ในรถแถวนั้นพอรู้ตัวค่ะก็ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีออกมาแต่ก็หนีออกมาในสภาพที่แบบเนื้อตัวติดไฟบางคนก็คือล่อนจ้อนเลยเพราะว่าไฟไหม้เสื้อผ้าไปหมดแล้วนะคะอย่างไรก็ตามนะคะความโชคร้ายยังไม่จบค่ะเพราะจากที่วิวเล่าจำได้ไหมว่ารถคันนี้มีถังก๊าซ2ถังถังแรกรั่วไหลออกมาระเบิดไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่ามันก็ต้องไปกระทบกับอีกถังนึงที่ยังอยู่นะคะไฟมันก็ไปทำให้ถังที่2เนี่ยระเบิดตามมาไฟก็เลยโหมแรงกว่าเดิมแล้วก็ลามไปจนถึงป้ายโฆษณาค่ะแปลว่าตอนนี้ไฟมันเริ่มไหม้สิ่งอื่นไปก็เริ่มได้เชื้อเพลิงมากขึ้นสภาพตอนนั้นนะคะมันไม่ใช่กองไฟแบบกองย่อมๆทุกคนแต่ว่าไฟมันลุกไปยาว3แยกไฟแดงด้วยกันทั้งฝั่งซ้ายที่เป็นซอยเพชรบุรี31แล้วก็ฝั่งขวาที่เป็นแยกมักกะสันค่ะดูจากในภาพจะเห็นว่าระยะทางค่อนข้างยาวนะประเด็นคือในซอยเพชรบุรี31เนี่ยดันเป็นชุมชนแออัดที่ปลูกบ้านติดกันอีกพอ1หลังติดไฟปึ้งมันก็สามารถลามไปที่หลังต่อไปแล้วก็ลามต่อกันได้ส่วนฝั่งแยกมักกะสันเองนะคะไฟอาจจะเบากว่าแต่ก็ยังทำให้เกิดไฟลวกแล้วก็ไฟไปติดเสื้อผ้าของหลายต่อหลายคนเรียกได้ว่าไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะพูดง่ายๆตามข่าวเนี่ยนะคะตอนนั้นทุกคนจะใช้คำเดียวกันเลยว่าถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยกลายเป็นทะเลเพลิงขนาดใหญ่กลางกรุงเทพมหานครคือเป็นภาพที่น่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากๆในระหว่างที่ไฟกำลังลุกรามไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะความช่วยเหลือก็ค่อยๆหลั่งไหลกันเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยรถพยาบาลก็ทยอยกันเข้ามานะคะฝั่งดับเพลิงก็พยายามจะดับไฟค่ะแต่ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าไฟแรงมากคือเชื้อเพลิงมันแบบมีเต็มไปหมดทำได้แค่ต่อสายยางเนี่ยฉีดน้ำเพื่อสกัดกั้นไฟเอาไว้ฝั่งที่พยายามจะ
จะช่วยชีวิตก็ช่วยได้ยากมากๆเพราะว่าจะเข้าไปช่วยก็ยากคือข้างในไฟมันยังลุกอยู่เต็มไปหมดแถมรถเนี่ยก็จอดทิ้งกันเอาไว้เต็มเพราะว่าทุกคนก็คือทิ้งแล้วก็เอาตัวรอดการจราจรรอบนอกจากนั้นก็ติดขัดไปอีกเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นไปต่อก็ไม่ได้ออกมาก็ไม่ได้อะไรคือวุ่นวายไปหมดคนที่เกิดทันสมัยนั้นเนี่ยนะคะเล่ากันว่าโรงพยาบาลที่อยู่รอบๆเพชรบุรีตัดใหม่ทั้งหมดเนี่ยเต็มไปด้วยคนโดนไฟลวกร้องโอดโอยกันแบบเยอะมากๆเหตุการณ์เนี่ยเริ่มเกิดตอน4 ทุ่มใช่ไหมคะปรากฏว่าไฟเนี่ยไปมอดเอา4 ทุ่มอีกวันนึงค่ะซึ่งก็ไม่ใช่มอดเพราะว่าดับเพลิงไปดับหรืออะไรนะแต่มอดเพราะว่ามันไหม้ทุกอย่างไปหมดแล้วจนไม่เหลือเชื้อเพลิงแล้วค่ะแล้วเขาถึงเริ่มมาดูกันค่ะว่าสรุปความเสียหายเนี่ยเป็นยังไงจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีคนเสียชีวิตไป88 คนมีคนได้รับอันตรายสาหัสเนี่ย24 คนได้รับอันตรายแก่กายใน12 คนไฟไหม้ตึกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของถนนเนี่ยนะคะไปทั้งหมด51 ห้องรถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายไป67 คันประเมินมูลค่าความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่200 ล้านบาทซึ่งสาเหตุที่ทำให้เสียหายมากรอบนั้นเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เพราะว่ารถแก๊สระเบิดแล้วก็มีไฟลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะแต่เพราะว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่คนเยอะแล้วก็รถเยอะอยู่แล้วนะคะเพชรบุรีเราก็รู้ทุกวันนี้คนก็ยังเยอะอยู่รถก็ยังเยอะอยู่นึกภาพว่าเหตุการณ์วันนั้นมีคนอยู่ตรงนั้นเยอะแค่ไหนทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็เลยกลายเป็นว่าทำไมในอุบัติเหตุครั้งนี้ถึงมีผู้เสียชีวิตเยอะขนาดนี้ที่มาที่ไปมันมาจากไหนจริงๆมันมีหลายสาเหตุมากเลยนะคะที่มาบรรจบกันพอดีอย่างแรกเลยคือบริเวณทางด่วนเพชรบุรีตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีคนอาศัยอยู่จำนวนมากนะคะทั้งหอพักที่อยู่ตรง3 แยกเพชรบุรี37ที่เป็นที่เกิดเหตุใต้ทางด่วนก็มีคนอาศัยอยู่เป็นชุมชนจำนวนหนึ่งเลยไปซอยเพชรบุรี31ก็เหมือนที่เราคุยกันว่าเป็นชุมชนแออัดซึ่งชุมชนแออัดนี่ก็คือมีบ้านเรือนอยู่เป็น100 หลังคาเรือนเลยยังไม่พอไม่ใช่แค่คนอยู่อาศัยแต่บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยถนนเพชรบุรีเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อหลายโซนค่ะดังนั้นคนใช้รถใช้ถนนเยอะมากประเด็นคือหลายๆคนฟังแล้วอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยแต่นี่มัน4 ทุ่มนะมันก็น่าจะรถโล่งแล้วหรือเปล่าไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่ยุคปัจจุบันค่ะทุกคนยุคนั้นคือปี2533ก่อนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งซึ่งพนักงานออฟฟิศของไทยทำงานหนักมากคนทำ OT กันแบบเป็นประจำช่วง4 ทุ่มนี่แหละช่วงพีคเลยที่คนกำลังกลับบ้านกันนะคะดังนั้นตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์คือเต็มถนนหมดทีนี้ด้วยสภาพการจราจรกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยต่อให้รถไม่ติดแต่จะขยับไปไหนมันก็ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเกิดเรื่องแล้วเหยียบปื๊ดออกมาได้ไม่ได้ขยับไปไหนก็ยากดังนั้นคนหนีไม่พ้นหนีไม่ทันสิ่งที่ทำได้ก็คือทิ้งรถแล้วก็วิ่งเพราะว่าถ้าไม่ทิ้งรถก็คือต้องติดอยู่ในรถไหม้อยู่ตรงนั้นซึ่งพอมีคนทิ้งรถคันอื่นก็หนีไปไม่ได้อีกมันก็เป็นอย่างเงี้ยต่อกันไปและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หนักเลยนะคือสมัยเนี้ยรถยนต์ค่อนข้างจะเป็นระบบปิดกันส่วนใหญ่เขาก็มีแอร์มีอะไรกันใช่ไหมสมัยก่อนรถหลายๆรุ่นยังไม่มีแอร์นะคะวิธีก็คือเขาใช้แง้มหน้าต่างกันดังนั้นพอก๊าซมันรั่วออกมาเนี่ยมันก็เข้าไปในทุกที่ได้หมดเลยส่วนเหตุผลสุดท้ายนะคะที่ทำให้เหตุการณ์นี้ร้ายแรงขึ้นเลยก็คือเพราะว่า LPG เนี่ยมันเป็นก๊าซที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วไงดังนั้นพอมันรั่วไหลไปนี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีนึกภาพอากาศมันอยู่ในอากาศไปทั่วไปตรงไหนไฟก็ลุกตรงนั้นนะคะซึ่งโอเคแหละเนื่องจากมันเป็นก๊าซหุงต้มเขาก็มีการใส่กลิ่นเอาไว้แล้วให้คนรู้ว่านี่คือกลิ่นแก๊สนะสมัยนั้นใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะได้กลิ่นก่อนหรือว่ารถบางคันที่สมัยนั้นยังไม่ได้มีแอร์เนี่ยก็ได้กลิ่นก่อนก็อาจจะหนีทันนะคะแต่รถหลายๆคันที่เป็นแอร์เนี่ยนะเขาเล่ากันว่าบางคนคือไฟพุ่งออกมาจากช่องแอร์บางคันมีการดับเครื่องทันทีซึ่งไม่รู้ว่าดับเครื่องเพราะว่ารู้หรือว่าดับเครื่องเพราะว่ามันร้อนจัดจนเครื่องดับไปเลยบางคนบอกว่ารู้ตัวแหละจะหนีออกมาจะเปิดประตูก็หนีไม่ได้เพราะว่าก๊าซเนี่ยมันมีความหนาแน่นมันดันประตูอยู่คือแรงดันมันแบบดันสู้ไม่ได้พอจะหนีด้วยวิธีการสตาร์ทรถขับหนีสตาร์ทรถปึ้งก็รถระเบิดบึ้มเลยนะคะซึ่งฟังดูทั้งหมดนี้แล้วเราก็รู้สึกแล้วว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนอกจากเรื่องแบบว่าอาจจะฝ่าไฟแดงอะไรอย่างนี้แต่มันก็ดูเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นไงแต่จริงๆแล้วผลการสืบสวนสอบสวนออกมาเนี่ยนะคะเจอว่ามันไม่ได้แค่นั้นคือมันเป็นความประมาทของบริษัทก๊าซจริงๆที่ทำให้เกิดเรื่องหนักขนาดนั้นค่ะเพราะว่าพอเข้าไปเก็บหลักฐานไปตรวจจริงๆเนี่ยเขาเจอว่าบริษัทแก๊สเนี่ยนะคะไม่ได้ทำตามมาตรฐานที่ควรทำเพราะว่าถังที่ใช้เนี่ยมันเป็นถังที่ระบุเอาไว้เลยบอกว่าใช้ติดตั้งกับพื้นดินคือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอาไว้บนรถเพื่อแบบว่าขับไปส่งตามที่ต่างๆดังนั้นถังที่มันควรจะติดอยู่ที่พื้นเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกวางอยู่บนพื้นมันจะไปเจออะไรกระแทกเยอะแยะนึกออกไหมในขณะที่ถ้ามันเป็นถังสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะเขาต้องออกแบบมาว่าเผื่อเกิดอุบัติเหตุมันต้องรับแรงกระแทกได้ระดับหนึ่งยังไม่พอเอาขึ้นไปไว้บนรถเนี่ยปกติมันก็ต้องมีที่รัดอะไรจริงจังเป็นแบบเป็นเซฟตี้ของเขามันไม่มีการรัดแบบที่ออกแบบให้ถังกับรถมันติดกันจริงๆดังนั้นเขาก็ใช้วิธี DIY สไตล์ Thailand ด้วยการเอาแผ่นเหล็ก3 เส้นเนี่ย
พันเอาไว้รัดให้ถังเนี่ยอยู่กับตัวรถซึ่งแน่นอนว่ามันรัดไม่แน่นหรอกคือมันอาจจะแค่แบบระหว่างขับไปมันไม่ไหลแต่พอเกิดอุบัติเหตุมันก็หลุดออกมาแล้วมันก็ไปทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบที่เราเห็นนี่แหละยังไม่พอตัวถังเนี่ยนะคะปกติมันต้องมีลิ้นควบคุมการไหลประมาณว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันจะไหลออกมาเนี่ยมันต้องไหลในปริมาณที่น้อยหรือว่าอะไรยังไงอันนี้มันไม่ได้มีการควบคุมเอาไว้ดังนั้นมันเหมือนแบบตอกไข่อะโป๊ะก๊าซกระจายได้เลยจะไปไหนก็ได้ยังไม่พอตอนที่เขาไปตรวจสอบร่างของคนขับรถเนี่ยนะก็เจออีกว่านอกจากจะขับรถประมาทนอกจากจะขับรถที่ไม่พร้อมอยู่แล้วตัวคนขับเองก็มีทั้งสารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์ในร่างกายนะคะดังนั้นสติก็คือไม่ได้ 100% ด้วยสุดท้ายทั้งหมดเนี้ยเจอกันมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เราพูดถึงกันอยู่นี่แหละจากเหตุการณ์นี้นะคะศาลก็เลยตัดสินค่ะบอกว่าคนขับรถแล้วก็เจ้าของบริษัทก๊าซเนี่ยเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อตัวคนขับเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วทำอะไรไม่ได้นะคะส่วนตัวเจ้าของบริษัทก๊าซศาลเนี่ยตัดสินให้จำคุก4 ปีแต่ว่าในระหว่างที่สู้คดีเนี่ยนะคะเจ้าของบริษัทก็ให้ความช่วยเหลือเหยื่อทั้งออกตังค์เรื่องค่าใช้จ่ายพยาบาลให้เงินเยียวยาคอยติดตามอาการเหยื่อรวมถึงว่าไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนนะคะสุดท้ายศาลฎีกาก็เลยให้โอกาสจำเลยกลับตัวเป็นคนดีต่อไปด้วยการตัดสินเจ้าของบริษัทให้จำคุก2 ปีรอลงอาญา3 ปีแล้วก็ปรับเป็นเงิน 20,000 บาทด้วยกันค่ะซึ่งเราฟังดูตอนนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเสียแค่นี้เองเหรอแต่ใดๆก็ตามมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นนะคะจากเหตุการณ์นี้ก็ทิ้งแผลไว้ในใจใครหลายต่อหลายคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าประชาชนทั่วไปที่รับรู้ข่าวในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะถึงหลายที่จะแบบมีการซ่อมมีการบูรณะแล้วแต่หลายๆที่ก็กลายเป็นแบบที่รกร้างว่างเปล่าไปเลยทำให้ย่านเพชรบุรีตรงนั้นที่เคยแบบคึกคักก็คือซบเซาไปส่วนคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็ฝังใจกลัวก๊าซไปเลยบางคนเจอถังก๊าซหรือว่าเจอแบบรถก๊าซก็คือผวาสะดุ้งหลายคนที่แค่อ่านข่าวก็กลัวไปด้วยนะคะอย่างตัววิวเองเนี่ยวิวก็จะเคยเจอประสบการณ์ว่าคนที่เป็นรุ่นพ่อแม่เนี่ยก็จะบอกเลยบอกว่าเฮ้ยเจอรถก๊าซขับอยู่ในถนนเนี่ยไปไกลๆนะอย่าเข้าไปใกล้อย่าขับเข้าไปปล่อยเข้าไปก่อนเลยหรือบางคนไปเจอเหตุอะไรบนถนนที่มีรถก๊าซอยู่ก็คือประมาณว่าฉันไม่รอแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมฉันทิ้งรถแล้วฉันหนีกลับบ้านก่อนเลยดีกว่านี่ไม่นับคนจำนวนมากนะคะที่ต้องเสียโฉมจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นแล้วก็เจอปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหน้าที่การงานการเข้าสังคมเพราะว่าร่างกายก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปดังนั้นนอกจากร่างกายจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็เจอความเครียดตามมาด้วยแล้วเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนของสังคมไทยเลยว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกตามมาตรฐานความปลอดภัยที่มีการกำหนดขึ้นมาค่ะดังนั้นในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยนะคะก็เลยมีการออกกฎหมายข้อหนึ่งจากเหตุการณ์นี้นี่แหละก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีพุทธศักราช 2535 นะคะเพื่อคุ้มครองผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ซึ่งเนื้อหาสำคัญของพรบตัวนี้ก็จะกำหนดเลยบอกว่าให้เจ้าของรถยนต์ทุกคันเนี่ยทำประกันแล้วก็ต้องต่ออายุพรบทุกปีนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยจะได้มีเงินที่เอาไว้บรรเทาแบบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแล้วก็ชดเชยให้กับผู้เสียหายที่ต้องประสบภัยค่ะซึ่งก็จะลดปัญหาที่บางคนที่เป็นเจ้าของรถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะก่อนจากไปเนื่องในโอกาสครบรอบ 35 ปีของเหตุการณ์นี้วิวก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ระลึกถึงผู้ที่สูญเสียแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียในครั้งนี้และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจวิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะคะน่าจะเกิดทันเหตุการณ์นี้หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดทันเหตุการณ์นี้ว่าแต่จำอะไรจากเหตุการณ์นี้กันได้บ้างคะหรือว่ามีประสบการณ์มีใครเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้บ้างลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ